หลังจากที่เราออกมาจากรีสอร์ทช่วงเย็นเราก็มาจุดจอดเรือเพื่อที่จะลงเรือนั่งไปชมวิวชมบรรยากาศชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ขึ้นเรือช่วงเย็นขณะนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงนิดนี่ตอนนี้เรามาถึงเรือแล้วกำลังขึ้นเรืออะไรไม่ต้องกลัวหรอกคนใหญ่เยอะแยะแม่พินจะขึ้นก็จะขึ้นจะกินก็จะกินนะครับอาเกียวลูกดิเกียวแล้วลูกกันเดี๋ยวพี่จะผัดเรือให้พี่นัดที่ไหนผัดเรือให้ตอนนี้เรือออกจากท่าเทียบเรือมาแล้วลงเรื่อยๆอย่าให้นั่งใกล้ขอบเด้อตอนนี้อยู่บนเรือกันแล้วเลาะไปทั่วนี่พี่ปัญญาน้องเกดอยู่ไหนน้องเกดพี่วินและพี่ปูนปั้นเกาะข้างหน้านี้ที่เรากำลังจะไปกันนะคะ ก็จะมีลิงอาศัยอยู่เราก็กำลังจะไปดูลิงกันนะคะทุกคนบรรยากาศยามเย็นบนเรือในเขื่อนแก่งกระจานขณะนี้เรามุ่งหน้าไปเพื่อจะไปดูลิงที่เกาะตรงนี้ใช่แล้วเพื่อนนะแบบมาวินฮัลโหลอะไรนะเด็กๆโยนให้มันเลยโยนได้ยังไงครับแล้วมันลงน้ำได้แล้วน่ะอุ้ยมันยัดดูมันยัดเข้าปากดิดูมันยัดเข้าปากเดี๋ยวมันมาจิกปากกันนะไอ้จ๋อไปก่อนนะเจ้าจ๋อบ๊ายบาย แหละขึ้นมาเลยแหละตอนนี้นะคะเราแย่งอาหารลิงกินแต่กินอย่างหน้าตั้งนานสดต่อทางซ้ายมือของเรานะคะก็จะเป็นพระอาทิตย์ยามเย็นใกล้จะตกแล้วนะคะ
ดี๋ยวเราจะแวะจอดเรือเพื่อขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานกันนะคะทุกคนสวยมากๆเลยค่ะตอนนี้เรากำลังล่องเรือกลับแล้วเดี๋ยวจะไปตลาดต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกันแล้วนะคะลุยกันเลย